สวัสดีครับมาถึง EP ที่80นี้แล้วนะครับผม EP ที่80นี้นะครับเรามาทำ Shadow Pixel กันอย่างนี้กันดีกว่านะครับเป็นรูปคล้ายตารางอย่างนี้แหละครับแล้วก็การนำไปใช้งานกันนะครับผมว่าเราจะเอาไปใช้งานกันยังไงนะครับเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมเริ่มแรกนะครับสมมุติว่าเราก็จะมีรูปผลไม้อยู่นะครับอันนี้เป็นรูปผลส้มนะครับผม จากนั้นเรามาสร้างเงาผลส้มกันอย่างนี้ดีกว่า ผมจะใช้เครื่องมือ Pencil นี่นะครับผม Pencil Tool นี่นะครับ สร้างตัวที่เราจะทำเป็นเงาขึ้นมานะครับผมไปที่การสร้างใช้สีแบบเกรเดียนนี้นะครับผม ปรับมุมเป็นสัก45องศานะครับ จากนั้นเราก็จะไปที่ Object นะครับผมมาที่ Raster นี่นะครับ เลือกเป็น Bitmap นะครับผม ส่วนตรง Resolution นี้เลือกเป็น Alter นะครับ ความละเอียดนี้เราจะเลือกอยู่ที่ประมาณ5 ppi นะครับ กดปุ่มโอเคครับ เราก็จะได้ลวดลายพิกเซลมานะครับผมไปที่ Object อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ Rasterize อีกครั้งหนึ่งครับแล้วเลือกตรงนี้เป็น Grayscale นะครับส่วน Resolution นี้เลือกอยู่ที่ High นะครับ300 ppi เลยครับกดปุ่มโอเคครับจากนั้นเราก็จะไปที่ Object อีกครั้งนะครับมาที่ Image Track ตรงนี้นะครับเลือกเป็น Make and Explain นะครับเพื่อจะให้ตรงนี้ของเรากลายเป็นไฟล์เวกเตอร์นะครับรอสักครู่นะครับตอนนี้เป็นเวกเตอร์แล้วนะครับผมเรามาที่เครื่องมือ Magic Wand Tool นี้นะครับเลือกในส่วนที่เป็นสีขาวนะครับกดปุ่ม delete ออกไปครับท่านี้เราก็จะเหลือส่วนที่เป็นพิกเซลสีดำนี้ที่เอาไว้ใช้สำหรับทำเงาแล้วนะครับเราดูวิธีการลบตรงนี้ออกเราก็จะลบในส่วนที่เกินนี้ออกไปนะครับก็แล้วแต่วิธีใครจะใช้นะครับในการลบส่วนเกินนะครับส่วนผมก็จะใช้วิธีการนี้ครับเลือกผลส้มขึ้นมานะครับมาที่ Edit นะครับมาที่ Copy นะครับมาที่ Edit อีกครั้งหนึ่งเลือกผ่าน In Font นะครับให้อยู่ข้างหน้านะครับผมเอ๊ะแล้วก็เลือกทั้งสองนี้นะครับมาที่ Panel Pathfinder นะครับเลือกเป็น Crop นี้ครับอันนี้เราก็จะได้เป็นผลส้มที่ไม่มีกรอบมาเกินแล้วนะครับผมปรับให้เป็นสีเป็น Multiply นะครับเรามาที่อันกรุ๊ปนี้ก่อนแล้วกันครับแล้วก็เลือกตัวผลส้มที่มองไม่เห็นเนี่ยครับลบออกนะครับเลือกสีดำเลือกเฉพาะสีดำนะครับแล้วก็เลือกกรุ๊ปใช้เครื่องมือ eyedropper นี้นะครับเปลี่ยนสีแล้วเลือกเป็น Multiply นี้ครับครับผมเท่านี้เราก็จะได้รูปเงาพิกเซลแบบพิกเซลแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมลองเอาไปใช้กับพวกเงาแบบอื่นๆก็ได้นะครับอย่างเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะปรับความละเอียดจาก5 ppi เนี่ยให้ละเอียดมากขึ้นก็เปลี่ยนเป็น10 ppi ก็ได้นะครับผมก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับ EP หน้านี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ